พอเราใส่ปลั๊กอินไว้อย่างนี้เนี่ยครับแล้วเราคอนฟิกเตรียมเอาไว้เนี่ยครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาที่ developer คนอื่นเนี่ยครับมาเปิดโปรเจกต์เรานะครับถ้าเราเช็คอินไฟล์ dev container เข้าไปด้วยเนี่ยครับโปรเจกต์ของเราเนี่ยครับคนอื่นที่มาเช็คเอาท์โค้ดไปลองรันดูนะครับก็จะได้ configuration ของปลั๊กอินเหล่านั้นเนี่ยที่ตรงกันนะครับเป็นการควบคุมลายมือนะครับควบคุมมาตรฐานการเขียนโค้ดให้ตรงกันทุกคนในโปรเจกต์ครับMaster Dev สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการ Master Dev อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เรากลับมาคุยกันถึงเรื่องการพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับเป็น development ซอฟต์แวร์จริงๆเลยนะครับก็คือผมอยากเล่าเรื่อง Dev Container นะครับหลายคนเนี่ยครับเวลาทำงานเนี่ยครับก็จะเจอปัญหานะครับว่าเวลาที่เราทำงานแล้วเนี่ยเจอหลายโปรเจกต์พร้อมๆกันนะครับเราอาจจะมีเว็บเก่านะครับที่เราต้องเมนเทนเอาไว้ต่อไปนะครับมีเว็บใหม่ที่เราต้องสร้างขึ้นมานะครับบางอันอาจจะมีแค่เป็น API อย่างเดียวนะครับเป็นโมบายแอปเป็นต้นนะครับแต่ละโปรเจกต์เนี่ยครับที่เจอกันบ่อยมากคือเราอาจใช้เทคโนโลยีคนละตัวนะครับหลายคนอาจจะเขียน Python เขียน JavaScript นะครับ Back End เป็นคนละตัวกันนะครับบางโปรเจกต์มีหน้าบ้านหลังบ้านไม่เหมือนกันนะครับซึ่งในบรรดาเครื่องของเดฟของเราเนี่ยครับเราก็จะเจอกันบ่อยมากว่าเรามีทูลเต็มไปหมดเลยนะครับลงบ้านเต็มหมดนะครับบางทีก็ตีกันไปตีกันมานะครับไลบรารีตัวนั้นลงไม่ได้ตัวนี้ลงได้อะไรก็ว่ากันไปนะครับปัญหาพวกนี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นยาวนานมากนะครับผมจำไม่ได้แล้วนะครับคือตั้งแต่ผมเริ่มเขียนโปรแกรมเลยก็ว่าได้นะครับว่าเรามีปัญหาที่ Dev Environment เนี่ยมีความขัดแย้งกันของเวอร์ชัน Dependency ต่างๆในระบบนะครับเราก็มีความพยายามในการแก้ปัญหาแบบนี้ต่างๆมากมายนะครับถ้าใครใช้ Python ก็อาจจะเคยเห็นนะครับซอฟต์แวร์เช่นว่า Virtual Env นะครับที่จะแยกเวอร์ชันต่างๆของ library ออกจากกันนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่ใช้งานได้นะครับในช่วง10 ปีให้หลังเนี่ยเวลาเราแยก environment เนี่ยครับเราแทบทุกคนก็ใช้ Docker เป็นมาตรฐานกันหมดแล้วนะครับแต่ว่าการใช้ Docker มาตรฐานเนี่ยครับเราแทบทุกคนก็จะใช้ Docker ในฐานะของการแพ็คซอฟต์แวร์นะครับที่เราเจอบ่อยๆนะครับก็คือแพ็คซอฟต์แวร์ก่อนไปขึ้นเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมครับซึ่งก็เป็นท่าที่ดีนะครับเราจะไม่ต้องกลัวอีกต่อไปนะครับบนเซิร์ฟเวอร์ตัวนึงอาจจะมีแอปพลิเคชันหลายตัวพร้อมๆกันอยู่นะครับแต่ละแอปพลิเคชันเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะมี library ตีกันอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะว่าแต่ละแอปพลิเคชันเนี่ยเป็นเซลฟ์คอนเทนต์นะครับอยู่ในคอนเทนเนอร์ของเรานะครับกลับมาที่ปัญหาเรื่องเดฟครับการพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยครับในการใช้คอนเทนเนอร์เนี่ยครับหลายครั้งก็อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับหลายคนเนี่ยอาจจะเขียน Docker ไฟล์นะครับเอาไว้หลายไฟล์นะครับเช่นว่าเขียน Docker ไฟล์ตัวหนึ่งไฟล์หลักนะครับเอาไว้ขึ้นโปรดักชันนะครับวิธีการคอมไพล์ขึ้นไฟล์หลักขึ้นโปรดักชันหลักนะครับก็จะเป็น Docker ไฟล์หนึ่งนะครับเวลาเขียนในโหมด development นะครับเราก็จะเขียน Docker ไฟล์อีกไฟล์หนึ่งเช่นว่า Docker ไฟล์ .dev นะครับที่เราใช้กันหลายคนอาจจะเคยเจอในโปรเจกต์นะครับแล้วก็บอกว่าโอเคอันนี้เนี่ยใน Docker ไฟล์นั้นจะติดตั้ง tools ไว้ด้วยนะครับเวลารันแอปพลิเคชันอาจจะรันในโหมด debug เอาไว้นะครับส่วน Docker ไฟล์ของจริงก็รันในโหมด production ไปนะครับทำให้เราจะเห็นข้อความเตือนต่างๆมากขึ้นนะครับในโหมด development นะครับแต่ว่าพอเราใช้งานร่วมกับ IDE เนี่ยครับใช้งานร่วมกับ editor ต่างๆนะครับการที่เรารันตัวแอปพลิเคชันอยู่ใน container ก็จะมีข้อจำกัดอยู่นิดนึงนะครับก็คือ library ต่างๆที่เราลงไปนะครับเครื่องมือต่างๆที่เราลงไปนะครับก็อยู่ใน container นะครับหลายคนอาจจะเคยทำนะครับก็คือรัน container นะครับอยู่ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ตัว editor ก็อยู่ข้างนอกนะครับก็รันอยู่บนเครื่องเราไปนะครับตัว editor เนี่ยจะมองไม่เห็นนะครับ library ที่เรา install เพิ่มเติมนะครับเพราะว่าเราไปรัน install อยู่ใน container ซะแล้วนะครับแล้วก็ tool ต่างๆก็มองไม่เห็นตรงกันนะครับมันก็ทำให้บางทีเนี่ย editor เนี่ยไม่สามารถช่วยเหลือเราได้หลายๆอย่างนะครับเช่นว่าไม่สามารถช่วยเหลือในการ code completion นะครับเป็นตัวช่วยเติมโค้ดให้นะครับก็ไม่สามารถทำงานได้ในหลายครั้งนะครับช่วงหลังเนี่ยมี Microsoft เนี่ยมาเสนอนะครับแนวทางหนึ่งก็คือบอกว่าอย่ากันนั้นเลยนะครับเรามี format มาตรฐานกันดีกว่านะครับที่จะประกาศ container นะครับเป็น development environment นะครับเป็นการประกาศ container เพื่อใช้ในการพัฒนาซอฟต์แวร์โดยเฉพาะนะครับชื่อโปรเจกต์ก็คือ Dev Container ที่เราจะคุยกันทุกวันนี้นี่เองครับ Dev Container เนี่ยผมจำได้ว่าใช้ครั้งแรกเนี่ยคือใช้กับ VS Code นะครับ Visual Studio Code นะครับเราต้องลงปลั๊กอินก่อนนะครับปลั๊กอินเป็น Dev Container นะครับพอลงแล้วนะครับตัว Dev Container เนี่ยครับเราสามารถขอเพิ่ม config ได้นะครับเรามีโปรเจกต์อยู่แล้วเนี่ยครับแล้วเราก็บอกว่าโอเคโปรเจกต์นี้เราขอเพิ่ม Dev Container นะครับเราก็สามารถคลิกนะครับตัว extension นะครับบอกว่าให้มันเพิ่ม config ได้นะครับเมื่อเพิ่ม config ไปแล้วเนี่ยเราจะได้ configuration file นะครับในชื่อโฟลเดอร์นะครับมันจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาในโปรเจกต์ของเรานะครับชื่อ .dev container นะครับมีจุดข้างหน้าก็คือปกติมันจะซ่อนเอาไว้นะครับแล้วก็ในโฟลเดอร์เนี่ยจะมีไฟล์ dev container.json นะครับไฟล์ dev container.json เนี่ยถ้าใครดูเนี่ยครับอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นไฟล์ json ที่มีคอมเมนต์นะครับฟอร์แมตว่า json c นะครับ json with comment นะครับถ้าใครเคยใช้งานเนี่ย json ปกติเนี่ยครับมันคอมเมนต์ไม่ได้นะครับแต่ว่า json c สามารถคอมเมนต์ได้นะเราก็จะเห็นว่าฟอร์แมตเป็นคล้ายๆ json เป็น json ดิกอยู่อันนึงนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์อยู่นะครับคอมเมนต์คล้ายๆภาษา C ได้นะครับบอกได้ว่าบรรทัดนี้เป็นอะไรนะครับเวลาที่เราสั่ง config ตัว dev container เนี่ยครับตัว VS Code เนี่ยก็จะถามนะครับว่าเราใช้แพลตฟอร์มอะไรเป็นพิเศษนะครับผมว่าคนจำนวนมากก็จะใช้ Node.js หรือ Python นะครับทาง Microsoft เนี่ยก็เตรียม dev container ของพวกนี้เอาไว้ให้อยู่แล้วนะครับเมื่อเราเลือกแล้วเนี่ยครับก็สามารถเลือกเวอร์ชันของ Node.js เลือกเวอร์ชันของ Python ได้
นะครับเป็นข้อดีของการใช้คอนเทนเนอร์นะครับที่เราสามารถเลือกแพลตฟอร์มเวอร์ชันที่เราต้องการได้เป๊ะๆเลยนะครับพอเลือกปุ๊บตัว VS Code เนี่ยเขาก็จะถามต่อนะครับว่าเราต้องการลง tools ต่างๆเพิ่มเติมไหมนะครับเช่นว่าคำสั่งที่เชื่อมต่อกับ cloud ต่างๆนะครับ Azure CLI Google Cloud นะครับหรือว่า AWS ก็ตามทีนะครับหรือว่าจะเป็น utility นะครับเช่นว่าโปรแกรม Lint นะครับโปรแกรมตรวจสอบโค้ดต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นโปรแกรม utility ในการช่วยประมวลผลไฟล์ JSON นะครับเช่นว่า JQ เป็นต้นอย่างเงี้ยนะครับที่ผมใช้บ่อยๆนะครับพอเรา add config เสร็จแล้วนะครับเราปรับแต่งไฟล์ JSON ตามที่เราต้องการเสร็จแล้วนะครับพอปรับแต่งปุ๊บทีนี้เราก็สามารถรันมันขึ้นมาได้นะครับใน VS Code เนี่ยเราก็ใช้วิธีการกดคลิกมุมซ้ายล่างของ VS Code นะครับบอกว่าขอเปิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาใหม่นะครับใน Dev Container พอเปิดโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ Dev Container ปุ๊บรอมันโหลดอยู่พักนึงนะครับมันก็จะ build container ขึ้นมาใหม่นะครับคล้ายๆเรา build container สำหรับ production ปกตินะครับพอ build ไปแล้วเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นว่าโปรเจกต์ของเราเนี่ยโฟลเดอร์มันเปลี่ยนไปนะครับโฟลเดอร์โดยมาตรฐานเนี่ยครับจะเป็น /workspace นะครับแล้วก็ ชื่อโฟลเดอร์ของเราอันเดิมนะครับเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ใน Dev Container แล้วนะครับไม่ได้อยู่ในเครื่องของเราเองต่อไปนะครับแล้วเราสามารถแก้ไขโค้ดได้นะครับสามารถลง tool เพิ่มเติมลง library เพิ่มเติมไปต่างๆนานาได้นะครับพอลงเสร็จแล้วเนี่ยเวลาที่เรารันเนี่ยครับเราก็สามารถรันเซอร์วิสได้นะครับตัว VS Code เนี่ยมีข้อดีมากมายนะครับตัวหนึ่งก็คือเวลาที่เรารันเซอร์วิสอยู่ข้างในนะครับเช่นว่าเรารัน npm รัน start เป็นต้นนะครับก็จะได้เซอร์วิสพอมาตรฐานคืออาจจะเป็นพอร์ต 3,000 นะครับ VS Code เนี่ยรู้เองเลยนะครับว่ามันอยู่ใน Docker ปกติเรารัน Docker เนี่ยครับเพื่อให้มัน listen port เข้ามาข้างนอกด้วยนะครับเราต้อง config ไว้ก่อนที่จะรันใช่ไหมแต่ว่า VS Code เนี่ยครับเวลาที่เรารันเซอร์วิสรันโปรแกรมอยู่ข้างในแล้วมี listen port นะครับมันจะแมปมาที่เครื่องของเราให้โดยอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นความสะดวกนะครับเรารันโปรแกรมอะไรอยู่ข้างใน Dev Container ก็ตามทีเนี่ยครับเราสามารถเปิดเบราว์เซอร์ข้างนอกได้นะครับเป็นความสะดวกในการใช้งานอย่างหนึ่งนะครับสิ่งต่อไปที่มันสามารถใช้งานได้นะครับก็คือไฟล์ Dev Container เนี่ยครับกับ VS Code เนี่ยครับเราสามารถ config ได้นะครับว่าเราอยากได้ plugin เพิ่มเติมของ VS Code หรือเปล่านะครับเราก็สามารถใส่ชื่อ plugin ที่เราต้องการไปก่อนได้เลยนะครับเช่นว่าหลายคนอาจจะต้องการใช้โปรแกรมในกลุ่ม Lint นะครับ LINT Lint ที่เอาไว้ตรวจสอบคุณภาพโค้ดนะครับมีการเขียนโค้ดในรูปแบบที่อันตรายไหมนะครับแล้วก็ใส่ plugin ไว้ได้เลยนะครับพอเราใส่ plugin ไว้อย่างนี้เนี่ยครับแล้วเรา config เตรียมเอาไว้เนี่ยครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาที่ developer คนอื่นเนี่ยครับมาเปิดโปรเจกต์เรานะครับถ้าเราเช็คอินไฟล์ Dev Container เข้าไปด้วยเนี่ยครับโปรเจกต์ของเราเนี่ยครับคนอื่นที่เข้ามาเช็คเอาท์โค้ดไปลองรันดูนะครับก็จะได้ configuration ของ plugin เหล่านั้นเนี่ยที่ตรงกันนะครับเป็นการควบคุมลายมือนะครับควบคุมมาตรฐานการเขียนโค้ดให้ตรงกันทุกคนในโปรเจกต์ครับตัว Dev Container เนี่ยครับแม้ผมจะพูดมานะครับว่า VS Code เนี่ยเป็นตัวรับหลักนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย tools อื่นๆข้อดีของ Microsoft เกี่ยวกับไฟล์นี้นะครับก็คือเขาพยายามทำเป็นมาตรฐานกลางนะครับเป็น Open มาตรฐานเปิดนะครับซึ่งทำให้มี tools ต่างๆนะครับมากมายนะครับที่เริ่มเข้ามารองรับในบางระดับนะครับมันจะมีโปรเจกต์ Open Source บางโปรเจกต์นะครับที่เอาไว้สร้าง development environment อยู่แล้วนะครับเขาจะรองรับในการแปลงไฟล์เดิมของเขามาเป็น Dev Container ได้ด้วยนะครับหรือตอนนี้เองก็ตามเนี่ย Microsoft เองเนี่ยครับจากที่เดิมที่ VS Code รองรับไฟล์ Dev Container เนี่ยครับก็สามารถใช้งาน Dev Container ได้ในโปรเจกต์อื่นๆนะครับเช่นว่า GitHub Workspace นะครับเป็น Cloud IDE นะครับก็สามารถไปใช้ Dev Container ได้นะครับหรือว่า Visual Studio ตัวเต็มนะครับเริ่มรองรับ Dev Container แล้วนะครับอาจจะเป็นรูปแบบที่จำกัดนิดนึงนะครับเขาเน้นใช้การกับพวกโปรเจกต์ C++ เป็นหลักนะครับแต่ก็เริ่มใช้งานได้นะครับมันก็มีความเป็นไปได้ว่าในอนาคตเนี่ยเราจะเริ่มใช้ไฟล์ Dev Container นะครับกับโปรเจกต์หลายรูปแบบได้นะครับแต่ว่าอาจมีข้อจำกัดบ้างนะครับเช่นว่า extension ของ VS Code เนี่ยครับเราไม่สามารถพาไปด้วยกับที่อื่นได้นะครับแต่ว่าพอเราไปเปิดโปรเจกต์กับ IDE ตัวอื่นๆเนี่ยครับก็อาจจะได้ tools ที่บน container ที่คล้ายๆกันนะครับอาจจะไม่ได้พวก plugin ของ IDE ไปด้วยเท่านั้นเองนะครับซึ่งก็ช่วยไม่ได้อยู่แล้วเพราะ IDE คนละตัวก็ plugin ก็ต้องคนละตัวกันนะครับก็เป็นแนวทางหนึ่งนะครับในการพัฒนานะครับที่เราจะสามารถพัฒนาได้นะครับการใช้ Dev Container เนี่ยผมก็พบว่านะครับทำให้นักพัฒนาสามารถใช้อยู่บน environment นะครับที่เหมือนกันได้นะครับแม้จะเครื่องต่างกันนะครับหลายคนก็คือแม้ซอฟต์แวร์บนตัวเครื่องเนี่ยอาจจะคนละเวอร์ชันกันนะครับก็ช่วยให้เราสามารถพัฒนาด้วย configuration ที่ตรงกันได้นะครับก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นเพิ่มความสะดวกสบายนะครับจะได้ไม่ต้องมีปัญหาว่าเครื่องชั้นรันได้เครื่องคนโน้นรันไม่ได้ทำไมทำงานไม่เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ติดปัญหาอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนนะครับที่ติดตามรายการ Master Dev นะครับแล้วก็แนะนำติดชมรายการได้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการในวันนี้ครับสวัสดีครับ